ผู้ชมครับนี่คือความแปรปรวนสภาพอากาศที่วันนี้หลายพื้นที่ในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานได้เจอกันนะครับสิ่งที่มาพร้อมกับความแปรปรวนแน่นอนนะครับก็คือความสูญเสียหลายสิ่งหลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงรวมไปถึงบ้านเรือนประชาชนสิ่งเหล่านี้เองเนี่ยนะครับหลังจากเกิดขึ้นในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานแล้วพื้นที่อื่นๆโดยเฉพาะบริเวณทางตอนบนถึงตอนกลางประเทศไทยคงต้องเตรียมรับมือต่อไปทีนี้จะรู้ได้อย่างไรนะครับว่าเหตุการณ์เหล่านี้จะเกิดในพื้นที่เราหรือไม่วันนี้มาดูกันหน่อยนะครับคุณผู้ชมครับต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้นะครับว่าความแปรปรวนสภาพอากาศที่เกิดขึ้นในระยะนี้ก็เป็นผลพวงมาจากความแปรปรวนที่มีการปะทะกันนะครับระหว่างอากาศร้อนที่เราได้เจอกันก่อนหน้านี้นะครับที่มีความชื้นเข้ามาปกคลุมอย่างต่อเนื่องในขณะที่เมื่อวานนี้นะครับก็มีมวลอากาศเย็นนะครับแผ่ลงมาครับร้อนเจอเย็นแบบนี้ก็ทำให้เกิดแนวปะทะของกลุ่มฝนเกิดขึ้นนะครับซึ่งแน่นอนนะครับใครที่ทำกิจกรรมกลางแจ้งเกษตรกรชาวไร่ชาวนาอาจจะต้องเพิ่มความระมัดระวังเป็นพิเศษถ้าหากรู้สึกว่าร้อนอบอ้าว2วันติดต่อกันนะครับกระแสลมนิ่งแล้ววันที่3ครับเริ่มมีการก่อตัวของกลุ่มก้อนเมฆเกิดขึ้นแน่นอนครับวันนั้นมีโอกาสที่จะได้เจอกับความแปรปรวนสภาพอากาศนะครับหลังจากที่ได้เจอกับอากาศร้อน2วันครับสิ่งที่ต้องเตรียมรับมือก็คือกระแสลมที่พุ่งลงมานะครับเป็นกระแสลมค่อนข้างแรงเลยทีเดียวนะครับความแรงของกระแสลมนี้เองครับก็สามารถที่จะทำให้เกิดความสูญเสียได้นะครับบ้านเรือนที่ไม่แข็งแรงเสาไฟฟ้าป้ายโฆษณาต้นไม้ที่ไม่แข็งแรงก็อาจจะสร้างความเสียหายได้มาดูกันหน่อยนะครับพรุ่งนี้มีจังหวัดไหนบ้างที่ต้องเตรียมรับมือนะครับภาคอีสานเกือบทุกพื้นที่เลยนะครับเลยหนองบัวลำพูหนองคายอุดรธานีบึงกาฬสกลนครนครพนมมุกดาหารขอนแก่นชัยภูมินครราชสีมากาฬสินธุ์มหาสารคามร้อยเอ็ดยโสธรอำนาจเจริญบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษอุบลราชธานีนะครับในขณะที่บริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกนครนายกปราจีนบุรีสระแก้วฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดนะครับภาคกลางครับนครสวรรค์ลพบุรีสระบุรีอุทัยธานีชัยนาทสิงห์บุรีอ่างทองพระนครศรีอยุธยาและกรุงเทพมหานครในวันพรุ่งนี้คงต้องเตรียมรับมือกันหน่อยนะครับโดยเฉพาะช่วงเย็นๆจะเป็นช่วงที่มีโอกาสเกิดฝนมากที่สุดนะครับหลังจากกลุ่มฝนเคลื่อนตัวผ่านตอนกลางประเทศไทยจุดต่อไปก็คือในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือในช่วงสุดสัปดาห์นั่นเองนะครับและนี่คือสิ่งที่มาย้ำเตือนกันในรู้ก่อนร้อนหนาวครับผมคุปตนันท์ พิสิทธิ์มหันต์สวัสดีครับ